สวัสดีค่ะฟ้าใสนภัชชาค่ะวันนี้เราก็มี5สัญญาณรักแท้ที่ผู้ชายอยากจะให้คุณรู้ว่ารักคุณมากแค่ไหนนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะขอบคุณข้อมูลจาก akelufis.com ด้วยค่ะคนที่เราคบอยู่รักกันจริงไม่หลอกกันใช่ไหมเป็นคำถามที่คุณสาวๆแอบคิดในใจวันนี้เรามีวิธีสังเกตผู้ชายที่เขาอยากร่วมสร้างฝันสร้างอนาคตกับคุณนำมาบอกกันค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทราบกันค่ะ5สัญญาณที่บ่งบอกว่าผู้ชายคนนี้รักคุณจริงจะมีอะไรกันบ้างค่ะ 1. พาไปแนะนำคนในครอบครัวถ้าผู้ชายพาคุณไปแนะนำให้ครอบครัวเขารู้จักถือเป็นการเปิดตัวค่ะและเขาก็อยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขาค่ะครั้งแรกคุณสาวๆอาจจะรู้สึกเกรงทำตัวไม่ถูกและอาจจะต้องใช้ความพยายามใส่ใจสังเกตพฤติกรรมคนในครอบครัวเขาเพื่อนำมาใช้ในการปรับตัวให้เข้ากับทุกคนค่ะลองดูนะคะครั้งต่อๆไปคุณจะเริ่มรู้สึกคุ้นเคยมากขึ้นค่ะ 2. มีเป้าหมายวางแผนอนาคตร่วมกันเมื่อเขาเริ่มพูดถึงเป้าหมายในอนาคตกับคุณเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเขาอยากร่วมสร้างอนาคตกับคุณค่ะยกตัวอย่างเช่นแผนว่าจะทำงานเก็บเงินให้ได้ตามเป้าหมายจากนั้นจะเปิดธุรกิจซื้อบ้านเพื่ออยู่ด้วยกันทั้งนั้นทั้งนี้เขาไม่ใช่แค่พูดนะคะแต่เขายังทำให้คุณเห็นอีกด้วยค่ะ 3. ในทุกๆจังหวะของชีวิตจะมีเขาอยู่เสมอไม่ว่าจะสุขมากเศร้ามากปัญหาถาโถมเข้ามาแค่ไหนผู้ชายคนนี้ไม่เคยทอดทิ้งคุณเขาจะช่วยแก้ปัญหาให้กำลังใจสนับสนุนคุณให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักก็แบบนี้ล่ะค่ะที่เรียกว่ารักกันจริง 4. ยอมรับข้อดีข้อเสียพร้อมปรับความเข้าใจคนเราต่างก็มีข้อดีข้อเสียหลายครั้งที่เขาต้องเจอมุมแย่ๆของคุณแต่เขาก็ยังพยายามปรับตัวทำความเข้าใจและให้อภัยค่ะเช่นกันค่ะเขาก็ต้องการให้คุณรับเขาได้ถึงแม้ว่าจะมีปากเสียงกันบ้างงอนกันบ้างแต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้เพราะรักแท้ที่จริงใจต่อกันค่ะ 5. ไปแนะนำตัวกับครอบครัวของคุณนอกจากเขาจะพาคุณไปแนะนำกับครอบครัวเขาแล้วตัวของเขาเองก็ต้องการแสดงความจริงใจด้วยการไปแนะนำตัวเองให้ที่บ้านคุณรู้จักด้วยเช่นกันที่เขาทำแบบนี้นอกจากอยากจะให้คุณมั่นใจแล้วเขาก็ยังต้องการให้ครอบครัวของคุณรักและมั่นใจในตัวเขาด้วยค่ะค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าผู้ชายคนนี้รักคุณจริงค่ะความรักก็ต้องมีสุขบ้างเศร้าบ้างปะปนกันไปค่ะหากคุณมีความรักความเข้าใจกันทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะขอให้มีความสุขสมหวังในความรักค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตามกันด้วยค่ะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ